ฮูดเกี่ยวกับการสร้างมิงกาอินdulu daripada Israfil Kuancak sang malaikat Israfil Paslun menyatakan kalian Jibril kan sang malaikat Jibril alaihissalamรูป malaikat Mud บอกเรื่องรูป malaikat Mud ในรูปของอิสราฟิล Jadi Allah akan malaikat Arham tahu Allah sang malaikat di เฝ้าหมดลูกyang merintah kan tiap-tiap segala kanak-kanak ที่ควบคุมบรรดาเด็กๆอย่างที่beranakที่จะเกิด malaikat มาควบคุมอยู่แก่หมดลูกท่าน malaikat Mud betapa mengabdi nyawa เรื่องสภาพ malaikat Mud ว่าแบบไหน malaikat Mud ที่มาเอาชีวิตดาวเวลามาการมุดมาเอาชีวิตคนนั้นนะจึงมาสภาพมาบอกเรื่องวิญญาณรั้วได้ตอบกับมาเลกามูดบอกกันเรื่องอวัยวะบอกเรื่องการตอบของอวัยวะเราตอบมากับมาเลกามูดมือตีนหูตาก็เราแล้วนี่บอกกันว่าการที่ว่าอีมันก็เราจะต้องผลัดออกไปจากร่างกายนี่ปั่นปลื้อแยกชวนออกมาแบบนั้นนะวะไม่ว่ามาคนที่จะตายนะบางคนก็ได้พาอีมันไปบางคนก็ไม่ได้พาอีมันไปในตัวอีมันผลัดตกไม่ได้ไปก็ไม่มีอีมันนะลงไปจนถึงบอกที่เรื่องมาท้องฟ้าได้ประกาศเรียกร้องมนุษย์บนกว้าง menyatakan seru daripadaแผ่นดินเรียกแล้วกูบูก็เรียกมนุษย์เรานี่มันวิญญาณได้เรียกหลังจากออกจากร่างกายมันได้แรงได้เรียกว่าปลื้อSabah atai baya ini การที่อดทนหมายความว่าถ้าเราอดทนบุญการบาลาต่างๆนี้จะได้บุญปันเนยอะไรต่ออะไรมาชาอัลลอฮ์บอกเรื่องวิญญาณออกจากร่างกายบทที่บอกเรื่องสภาพของกูบูเนี่ยมาเลกาที่มาสู้ไปในกูบูมาเลกาเข้าไปในกูบูเนี่ยตอบเรื่องการที่เราไปตอบมุงกัดนากีดในกูบูบอกกันส่งมาเลกาที่โรมันกาทีบีนหนาวบอกเรื่องรั้วหลังจากออกจากร่างกายนั้นมันจะมาที่กูบูไอ้นี่ผมว่าดีหมดเลยนะแต่ผมไม่มันชื่อว่ากันออกไปเลยไม่มาเลยว่าแกกูบูแกบ้านนี่เลยมันก็มันเหลาผมไม่นะมันเราพนันวันวิญญาณออกจากหลังมันจะมันลบมาบ้านแล้วแต่ในกีตาบนี้มันยังเล่งถึงอยู่มันยังมันเล่งวิญญาณออกไปแล้วมันลบมาแกกูบูแล้วก็พาไปแล้วพาไปนู่นไปอยู่ก็มันแต่มันลบมาเล่ร่างกายของมันแกกูบูแล้วหุกกลมถึงได้รบกูบูในหลักฐานให้ไปเยี่ยมกูบูได้บุญปันเนยบอกกันว่าเวลาที่สำคัญที่ให้ไปเยี่ยมกูบูบอกกันสิ่งที่สมควรให้กับคนที่เป็นนั้นจะทำอะไรลักษณะไปเยี่ยมกูบูให้ทำอะไรมั่งบอกกันสิ่งที่มัวประกาศอุลามะได้ประกาศว่าada sampai pala ada mayatว่าเราทำบุญถึงมาญาตินั้นถึงที่ตรงนี้มันมีอุลามะมัวประกาศก็ลงมาที่อุลามะว่าการทำบุญถึงมาญาติลงเลยที่43มันเอาหลักฐานมาจากไหน43ทำบุญถึงมาญาติ
อ๋อสิ่งที่อุลามะเขาประกาศลงมติว่าถึงนะเราทำบุญถึงแหน่นะอะไรมั่งมากามาญาติyang muktalib bagi mayat dan yang muktalib padanya ketahui olehmu berusaha tentang lain sungguhnya แท้จริงนะdalam wafakat danมีลงมติอาจจะsampai pada sedekah บุญที่เราสดากานี่อันนี้ลงมาที่อุลามะว่าถึงแน่เราสดากาอุทิศผลบุญให้กับมายาตนะอันนี้ถึงแน่ก็ถึงแน่ทำบุญสดากาจากคนเป็นไปถึงคนตายนะ apabila qasad oleh orang memberi sedekah itu เมื่อหนึ่งเมื่อใดได้มีความมุ่งมั่นผู้ที่ให้สดากานั้น kepada mayat มุ่งมั่นว่าสดากานี้อุทิศผลบุญให้กับมายาตและที่บุญสดากานี้ทุ่งตึงแน่ tidak faraq ไม่มีการแบ่งแยก antara keadaan jauh ว่า mayatอยู่ไกล daripada kubur ไกลจากกุโบร์atau di sisi kubur หรือว่าเราไปทำสดากาไปแก่กุโบร์ไปทำสดากาที่ข้างๆกุโบร์ไม่แปลกไกลกุโบร์หรือแก่กุโบร์ไม่แปลกการสดากานี้ถึงแน่อุลามะก็ลงมาที่dan demikian lagi doa ko doa ni katถึง dan istighfar และข้อโทษข้ออำพลให้กับมายาตอันนี้ก็ไม่ขี้รับทั้งสิ้น telah berkata anak Arif Syaroni telah berkata Imam Qurtubi dan sungguhnya dia bahawa telah ijma' dalam mati dah segala ulama benda alim ulama ทั้งหลายนะ akan sampai pada waktu การทำบุญถึงแน่ได้ถึงแน่พลบุญสดากะบุญkalau sedekah ni bagi segala orang mati สดากะถึงแน่บุญสดากะจะถึงแก่คนตายแน่ dan demikian lagi pula ada ikhlas pada qiraatul Quran Al-Quran Al-Quran kaถึง dan doa dia ko doa dan istighfar ka ko tuจากอัลเลาะห์kaถึงberkata ia dan kuatkan dia oleh hadis wa kullu ma'rufin sadaqatun artinya dan tiap-tiap kebajikan itu sedekah ทุกสิ่งที่เป็นบุญนั้นเท่ากับสดากะเราทำของที่เป็นของดีนั้นเท่ากับสดากะให้กับมายาตเนี่ยผลบุญให้กับมายาตเราทำของดีไม่จำเป็นว่าต้องออกตังค์แต่ออกตังค์เราทำอะไรเป็นของที่เป็นบุญกุศลในการอุทิศผลบุญเท่ากับสดากะทั้งที่ ต้องเป็นโลกไหมต้องเป็นทายาทต้องเป็นอะไรด้วย ไม่เกี่ยว ยายเคยคนดีหลวงหลับไปแล้วนี่ก็คือคนดีเสียไปแล้ว เราเนี่ยสดากะกับคนที่ตายไปแล้วเราทำบุญสดากะไม่ใช่ตาว่าสดากะโดยตาไอ้อื่นละก็เหมือนกันเพราะว่าทุกสิ่งก็ถือว่าเป็นของสดากะแล้วเราช่วยคนช่วยยกคนขึ้นรถไม่รอดเราช่วยยกช่วยยื้อเขาขึ้นรถไปพบน้ำมือต่อไม้หรือจะอยู่กลางทางเราออกเสีย เนี่ยสดากา เนี่ยสดากาไปถึงมายาตได้เพราะว่าทุกสิ่งเป็นสดากามันว่าไม่จำกัดเรื่องการสดากาโดยศัพท์โดยตาdemikian lagi menguatkan dia oleh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bin qabri ini mi hadis Nabi bahawa an mayyitu bin qabri mayatอยู่ในกุโบร์กันกอรีกินมูเกาวิซีเหมือนกับคนที่จุ่มน้ำที่มันก็ความช่วยเหลือmayatที่อยู่ในกุโบร์เปรียบเหมือนคนจุ่มน้ำที่มันก็ความช่วยเหลือให้เขามาช่วยมันยันตาซิรุดะวะtanhakuhu min akhihi มันรอคอยดุอาที่เขาจะขอให้มันคนเป็นขอดุอาให้มันรอคอยตัวใดก็จะขอดุอาให้กับมันเอาสวัสดีกินเหล้าหรือเพื่อนๆพวกพี่น้องของมันจะขอดุอาให้มันหรือเพื่อนๆของมันก็ได้ไปยาลากิฮอกไลก็ดูกานัดไครัลเหล้ามินัดดุนยา
ถ้าเวลาเขามาขอดุอาให้กับมันพี่น้องของมันหรือเพื่อนๆของมันจะขอดุอาให้ดีกว่าดุนยาเท่ากับตัวของมันนะคือมันดีใจดีกว่าได้ดุนยาทั้งดุนยาได้ของในดุนยาทั้งหมดว่าอินนาฮาดายันอายะลินอัมมัดอัดดุอาวันอิติกฟัดและแต่จริงการฮัดเดียะโดยที่ฝากข้องไปถึงคนตายไอ้นั่นดุอาแล้วดีกว่าเพื่อนและอิติกฟัดดีกว่าเพื่อนดีว่าเราทำอาหารทำนูรีเลยก็ดุอาอิติกฟัดให้กับคนตายไอ้นั่นแหละดีว่าเพื่อนเลยBermula mayat dalam kubur itu mayat di kubur seperti orang karam yang berkanak ditolong orang akan dia. เปรียบเหมือนคนจุ่มน้ำที่มันต้องการให้เขาช่วยเหลือมันนันทีมันรอคอยและดุอารอคอยดุอาที่ให้เขาได้ก็ดุอาให้กับไปถึงมันดุอาจากพี่น้องของมันหรือว่าเพื่อนของมันจริงเหมือนนึงเหมือนใดเขาก็ดุอาให้กับมันนั้นแน่นอนมันจะดีใจแสนดีใจเร่งว่าได้ดุนยาได้เร่งว่าได้สิ่งที่ดูดุนยาทั้งหมดคืออันนี้ไม่คีรับกันแล้วก็คือหนึ่งเรื่องดุอาสองเรื่องซอดากอดุอาคือคำว่าซอดากอนี่คือทุกความดีก็เป็นซอดากอเลยครับการจะไปทิ้งคนตายทำนี่ก็ทำความดีนึกว่าซอดากะผลบุญไปให้ถึงคนตายนั่นก็เท่ากับได้บุญเลยอ่านกุรอานก็เหมือนกันอ่านกุรอานก็ได้บุญไปถึงคนตายแน่นอนDan telah terdulu bagi engkau daripada Hasan Basri barang siapa masuk ia akan kubur maka berkata Allahumma rabba hadin ajasa Allahumma rabba hadin ajasadin baliyah ini doa wan izamin nakhirah allati kharajat minad dunya wa hiya bika mu'minatun adkhala alaihi ruhan minka wasalaman minni adakhin alaiha ruham minka wa salaman minni เมื่อมึงผู้นึงไปได้อ่านดุอานี้อัลลอฮ์จะบันทึกให้กับมันด้วยจำนวนคนที่ในกุบูและอาการkebaikanบันทึกผลบุญถ้าจำนวนคนตายในกุบูถ้าคนตายในกุบูนี้พันคนแล้วอัลลอฮ์จะบันทึกผลบุญให้พันบุญให้กับคนที่อ่านนั้นได้บุญด้วย dan adapun baca Quran lah maka kata ki sampai pada niมันkilap Al-Quran ni ulama บางคนบอกว่าถึง maka dibacakan pada sisi kubur tidak sampai padanya serta jauh daripada kubur maka dibacakan dia akan Quran pada sisi kubur hai kang kubur tidak sampai pada serta jauh daripada kubur taruh pian gereja kuburไม่ได้บุญบางอุลามะว่า dan kata ki tidak sampai mutlakonบางทีว่าไม่ถึงอ่านกุรอานนี่บุญไม่ถึงไอ้กีนึงว่าพวกอุลามะกลุ่มนึงว่าถึงอันนี้ขี้ลับ Nyami sama ada hampir kubur atau jauh ke kuburหรือไกลจากkuburบางอุลามะว่าไม่ถึง dan dibangsakan pun ini bagi umat Ibnu Abdissalam karena diamaikan dengan zahir firman Allah Ta'ala wa alaysa lil insani illa ma sa'a เราก็เอาหลักฐานมาจากอายะห์กุรอานที่ว่ามนุษย์มันไม่ได้เลยได้เฉพาะสิ่งที่เขาอุตสาหะเอาไว้เท่านั้นอันนี้ก็ผมไม่ใช่ผมไม่แน่นอนไปแล้วผมไม่มันอะไรให้เปลี่ยนปักเปลี่ยนให้เปลี่ยนทำให้ไม่ได้ dan ya itu yakni kun ini Abdul Salam itu bersalahan tahqiq dan yang tahqiq itu sampai pada qiraahnya mutlaq แล้วมันผิดด้วยคำพูดอุลามะที่เขาชัดเจนว่าอุลามะที่เขาตักกิกว่าอุลามะที่เขาชัดเจนว่า
ก็แน่นอนว่านะเขาบอกว่าถึงเราอ่านถึง อืม ตลอดไป ไม่ว่าอ่านที่ตรงนั้นแค่กูบูใกล้กูบูไม่เกี่ยว แต่คนอ่านก็ต้องมีเนียดไอ้ คนตลอดตรงเนี้ย จังหวะเนียดกูล้มล่ะมาแบบถั่วไปแบบนี้โอ้ม้มไปเนี่ยได้ไหม ก็มันได้อยู่ที่นี่กูรู้ให้ถั่วไปทางที่ได้ร่มแบ่งปันไปให้อีก อืม ไอ้นี่แต่ว่าทั้งมันลูกเองนี่ไอ้นี่ไม่ต้องเนียดนะลูกเองถึงไม่เนียดก็ถึงอยู่แล้ว อ๋อคือหมายถึงว่าถ้าโลกเป็นคนอ่านเนี่ยก็ ไอ้นี่ไม่ อยู่แล้ว ถึงอยู่แล้วไอ้นี่ใช้เวลาไหมไอ้นี่คนนอกนะdan dalam berkata Allama Al-Muhaqqiq An-Banani Ibni Abdul Baqi dan dalam berkata Ibnu Hilan di dalam Nawazin yang mufti dengan dia oleh Ibni Rushdi dan telah menjalan kepadanya oleh kebanyakan ulama daripada imam-imam Nakri Indalus. Ini ni utang neng Ibnu Hilan. Allamah makan Ibnu Abdul Baqi. Diaบอกว่าแกก็เอามาจากคำพูดของอิบนุฮิลานแล้วก็อุลามะเมืองอินดาลุสของอุลามะมักริบีเมืองมักริบีเมืองมักริบอุลามะพวกโมร็อกโกเมืองอินดาลุสเขาบอกว่าbahwa mayat itu memberi manfaat ia mayat dan tiadaประโยชน์จะได้ให้ประโยชน์แก่มายานั้นดังนั้นmembaca Quran โดยการที่เราอ่านกุรอานเนียดฮาดียให้กับมายาได้รับประโยชน์โดยการอ่านกุรอานyang amat mulia Quranที่แสนประเสริฐ dan sampai kepadanya manfaatnya และถึงกับมายาผลประโยชน์ของการอ่านกุรอานนั้น apabila hadiah อ่านเสร็จแล้วเราฮาดียะมอบหมายนะoleh orang yang bacaคนที่อ่านกุรอานฮาดียะ pula บุญให้กับถึงกับมายาakan pada bagi mayat hadiah pun บุญให้กับมายาด้วยอย่าถ้าแต่อ่านชื่ออ่านได้ก็ฮาดียะมอบหมายผลบุญให้กับมายาตั้งที่เวลาอ่านกุรอานก็เราต้องเตือนกันเลยไม่เตือนก็มันไม่ได้เหมือนกันอย่างคุณอ่านชื่อมันไม่ใจเงียบอะไรนี่แกก็เขียนไว้การิมว่านะว่าให้อุทิศบุญให้กับมายาชื่อปนันปะมหาชื่อปนันเพื่อเราได้เนียดครองนั้นdan dengan dia berlaku oleh amal segala muslimin และก็ได้ดำเนินแบบนั้นการทำอามัลของคนมุสลิมินมัชริก dan maghrib dan berhenti oleh mereka itu akan membagai berhenti dan berkekalan adanya pekerjaan pada beberapa masa beberapa zaman yang telah lalu แต่พวกอุลามะกลุ่มนี้ถือว่าการทำอามัลอื่นๆแล้วก็ถึงกันไม่ใช่แต่อ่านกุรอานอามัลอื่นๆเลยปฏิบัติความดีเราปฏิบัติความดีเลยก็อุทิศเช่นบวชสุนัตมายังสุนัตเราอุทิศบุญให้กับถึงไปแก่มายาตนั้นอุลามะกลุ่มนึงก็ว่าไว้เช่นนั้น dan setengah daripada Lataif bahwa Izzuddin Ibnu Abdul Salam Asy-Syafi'i dilihat orang dalam tidur. Iniชื่ออุลามะคนนึงชื่ออิซุดดีนลูกของอับดุลสลามแกเป็นอุลามะในมัซฮับชาฟิอีเราเนี่ยแหละแกเล่าว่าแกได้เห็นในนอนหลับ kemudian daripada matinya เขาเห็นแกไม่ใช่แกตายแล้วตัวเชคอิซุดดีนอุลามะในมัซฮับชาฟิอีเราคนนึงคนได้เห็นแกในคนนอนฝันเห็นว่าแกตายไปแล้วนะ maka dikata orang baginya คนถามตัวเชคอิซุดดีนตายไปแล้วก็ฝันเห็นถึงแกเลยก็คนถามแกว่า apa engkau kata pada orang yang adalah engkau ingkaraha daripada sampai pahala
barang yang dihadiahkan daripada baca Quran bagi segala orang yang mati. Oh, แกตายไปแล้วครับเขาฟันแล้วก็เขาถามแกว่าท่านว่าปรือว่าคนที่ ทำกันในฝันด้วยนะ ถามกันในฝันว่ามีคนหนึงเขาอ่านกุรอานแล้วเขาหาเดียผลบุญให้ถึงแก่มาญาตินั้นจากคนแก่อ่านนั้นเขาเนียดให้กับมาญาติtentu jiwa peri bagi segala orang yang mati niat dekatคนตาย berkata ia jauh aku dapatkan akan pekerjaan itu atau bersalahan barang yang aku sangka jauh ไกลแรงโอเคว่าไกลกันแรงอย่างนี้ aku dapat สิ่งที่กูได้ akan pekerjaan กับการหานั้นอาจจะบัสลันมันต่างกัน barang yang aku sangka กับสิ่งที่กูสงสัยผลสุดท้ายมันไม่ได้ตามที่กูสงสัยเรื่องนี้หมายความว่าแกสงสัยว่าเบื่อว่าถึงไงแต่ผลสุดท้ายมันไม่ถึงTa'ala berkata Ustaz Asy'aroni คนที่มาเล่าให้ฟัง คนที่มาเล่าให้ฟังเขาไปถามแกในเขาฝัน ถึงแก แกก็ตอบในฝัน แล้วใช้มาเป็นหลักฐานได้ป่ะนี่ ไม่ได้ต้องเป็น จะเป็นเรื่องราวออกมา เรื่องเล่าในฝันแต่ว่าคล้ายๆว่า มัน คน ซึ้งได้ Ta'ala berkata Ustaz Asy'aroni dan menunjukkan sampai pada qiraah bagi mayat itu oleh sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam อันนี้หลักฐานว่าเราอ่านเรื่อยๆถึงนะคนตายการที่เราอ่านอายะห์กุรอานนะหรืออ่านดุอาอะไรก็ตามใจการเราอ่านนะหาเดียให้กับคนตายถึงเพราะนบีได้บอกว่ามันมัรรออันมากอบิรอผู้หนึ่งผู้ใดเดินผ่านไปทางกูบูปะกอรออากุนฮุวัลลอฮุฮัดเขามาถึงอันกุนฮุวัลลอฮุฮัดอิยาดาอัชรอตามารอตัน11 ครั้งเดินไปทางข้างกูบูแล้วก็ยึดอันกุนฮูฮะเดียกับคนตาย11 ครั้งซุมมาวาฮาบะอัจรอฮูลินอัมวาตีแล้วก็ให้บ่ผลบุญให้กับคนตายนั้นวะติยามินันอัจรีบิอาดาดินอัมวาตีก็จะให้กับมันได้กับมันนั้นได้รับผลบุญเท่ากับคนตายในกูบูได้บุญกับตัวของมันนั้นไอ้ฮะเดียไอ้กับมาญาติดูเรื่องนึงเฉพาะคนแก่อ่านได้บุญเท่ากับคนมาตายในกูบูแต่ก็บุญที่มันจะฮะเดียให้กับมาญาติดูเรื่องของมันเลยที่นึงแล้วแต่สำหรับมันก็ยังได้บุญเลยแล้วคนแก่อ่านartinya barang siapa lalui คนหนึ่งคนใดเดินผ่าน pada tempat ผ่านสถานที่นี่ tempat pada tempat kuburan thì kau phang kubu kalau din pan ไปทางนั้น maka baca kun wallahu ahad sebanyak kali an kun huwa 11 ครั้ง kemudian dia pahalanya หลังจากนั้นมันhadiah pula bun bagi orang matiกับคนตาย daripada ahli kubur itu nasi diberi pahala Allahจะให้บุญกับมัน dengan sembilan orang mati จำนวนคนตายในกูบู daripada ahli kubur itu จากพวก ahli kubur ไอ้นี้นั้นเขาให้บุญกับมัน ada pun การที่ว่ามาญาติจะได้พ้นดาวนั้นคือมันต้องเนียดได้ดาวเนียดฮะเดียให้กับมาญาติเราเพราะการอ่านการว่าซิกิรหรือการว่าอ่านดุอาหรือการอิติกฟาร์หรือการอ่านกุรอานนี่เข้าในกลุ่มเดียวกันทั้งสิ้น dan kata Arif pula dan adalah Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu berkata ia
Apabila masuk kamu akan tempat kubur, maka baca ulimu akan Fatihah. Al-Fatihah, Fatihahtul Kitab dan Ma'uzataini dan Kulhuwallahu Ahad, dan jadikan oleh kamu kepala demikian itu bagi ahli demikian kubur. Ini kan Imam Ahmad Ibn Hanbal, mazhab Hanbali. Imam Ahmad cengkai pencakong mazhab Hanbali lah. Ke bawa bilaไปkuburนะอย่าลืมให้อ่านกันฟาติฮะห์แล้วก็กุลอูบินฟะลักกุลอูบินนาสแล้วก็กุลฮูอ่านและฮาดียะห์ผลบุญให้กับahli kubur ด้วยแกบอกว่าแต่จริง sampai kepada mereka itu บุญถึงแกว่าบุญถึงแกพวกahli kubur นั้นบุญได้ถึงแน่อันนี้ก็เพราะเรื่องอ่านนี่มันก็ได้ถึงเราอ่านกรอานข้าวเนี่ยอ่านกรอานเลยอ่านคุณหูไว้เลยคุณหูเพราะคุณหูนี่ฟาติฮะห์คุณเอารุบินฟาลักคุณเอาบินนัสข้าวในกรอานต่างเป็นแกว่าบุญถึงกับคนahli kuburnya itu dan berkata ia dan adalah semuanya patalas sampai akan kami daripada Syekh Izzuddin Ibnu Salam bahwasanya adalah ia ingkarkan sampai pada qiraah itu bagi segala mauta, dan berkata ia akan firman Allah Ta'ala wa allaisa lil insani illa ma sa'a, artinya bahwasanya tidak bagi segala manusia itu melainkan barang yang diusaha. Maka tatkala mati ia melihat akan dia oleh setengah daripada sahabat. Maka bertanya oleh setengah sahabat itu akan dia daripada demikian itu. Maka berkata ya sungguhnya ronyo aku daripada barang yang adalah aku itu, berkata akan dia, dan aku dapat akan pekerjaan itu atau bersalahan daripada barang yang aku adalah aku sangka itu. Nah, ini yang masalah ni man kun ulama kun ni Syekh Izzuddin Ibnu Abdul Salam, Dr. Abdul Salam. Kena patisit tanah. Buju bun dunia ni ke pin ulama kun ni ke patisit. Ke wa maiถึง บุญการอ่านกุรอาน บุญของการอ่านกุรอาน บุญของวาซิกิรต่างๆนี่ให้ถึงไปแก่คนตายไม่ถึงแกเอาหลักฐานจากอัลลอฮฺซาลินอินซานุอินนามาซาเอาอายะห์นั้นอายะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานว่ามนุษย์จะไม่ได้รับเป็นแต่สิ่งที่เขาภาคเพียรเอาไว้เท่านั้นคนอื่นไปทำให้ไม่ได้ก็พออยู่มาแกตายพอแกตายเขาฟันหินแกเขาฟันหินแกบอกฟันหินเขาท่ามเหลาเลยจนว่าปลื้มมาสารานั้นแกจึงเคยปฏิเสธว่าทำบุญให้คนตายไม่ถึงนั้นป่านนี้ท่านตึงว่าปลื้มจนตายไปในกูบูนี้ถึงมากถึงแกบอกว่ากูรอเนาะแล้วกูกลับคำแล้วแต่กูเคยบัดตัวเอาไว้เคยบอกเขาไว้ว่าเราทำบุญให้ถึงคนตายไม่ถึงแต่ว่าปัจจุบันในความจริงมันไม่เหมือนกับกูสงสัยเห็นนะทำบุญให้คนตายถึงแต่ว่าถึงไม่ใช่ไม่ถึงแต่กูสงสัยว่าไม่ถึงก่อนจากนี้ก่อนจากกูตายแต่ผลสุดท้ายความจริงนะทำบุญให้คนตายนะถึงแต่ว่าปัญหาไม่ใช่ไม่ถึงแกว่าถึงแกร้อยคำกับคำเนี่ยแกว่าแต่ว่าได้ละเมื่อแกตายแล้วแกพูดไว้กลางสมัยแกเป็นเนาะแกเอาอายะห์นั้นได้เป็นหลักฐานอันไลซาลินอินซานุอิลลามาซาว่าแต่จริงจะไม่มีได้รับแก่มนุษย์เว้นแต่สิ่งที่เขาปากเปลี่ยนเอาไว้เท่านั้นมาสะอาดต้องตักดีลีนั้นคือมานะอาลาmaka jadi makna itu jingpa mai prewa pria dan bahwa tidaklah mudarat akan manusia itu malaikat barang yang telah mengeriakan ia daripada segala maksiat. Kalau mai ayat ni prewa ไม่มีเลยอันตรายที่จะได้รับมากับมายาทนั้นเว้นแต่สิ่งที่เขาทำเอาไว้ถ้ามายาทไม่ทำอันตรายข้องนี้เราจะไปใช้บาปให้กับมายาทจะไม่มีอันตรายให้กับเขาเว้นแต่มันทำ
อันตรายของตัวเองบาปมันทำไว้เองไอ้เพื่อนไปทำบาปใช่ให้ไม่มี พนันada pun เรื่องบุญนั้นไม่ต้องแลกไอ้นั้นบุญนี้คือได้รับmayatจะได้เนี่ยแต่บาปดูเว้นแต่mayatทำเอาเองแต่ว่าคนอื่นไปทำไม่เราไม่ทำบาปแต่เพื่อนไปทำบาปยุ่นให้เรานั้นไม่ปลื้มไม่มีเราไม่ได้รับเฉพาะของแกทำเองของบาปแต่ของบุญนี้เราทำเองก็ได้เพื่อนทำให้ก็ได้ความหมายกัน แต่ในอายะนี้ถ้าแปลตรงตัวก็คือทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่ง นะ ทุ ทั้ ก ง อบ ว ย่าง งทั้งนั้นแต่ แต่กล้องดีกล้องชัวไม่ได้ อ่า เว้นแต่เราทำเองแต่อุลามะมุฟัสซิรินก็ตัฟซีไปแบบนั้นdalam berkata Arif Sya'roni dan oleh Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu engkar ia akan sampai pala qiraah itu daripada orang hidup bagi sekala orang mati itu maka takkan berkhobar akan dia oleh setengah daripada orang kepercayaan bahwa Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu berwasiat ia apabila ditanam akan dia bahwa membaca ia di sisi kepalanya Fatihahul Kitab dan kesudahan suratul Baqarah. Berkata ia dengan barang yang terdulu perkataannya daripada sampai pala qiraat itu bagi mayat seperti barang yang telah lalu tersebut. Ni Pak. ไอ้พวกแกก็ปฏิเสธว่าบุญไม่ถึงคนตายการอ่านนะก็ว่าไซนาอุมัดท่านไซนาอุมัดบินคอตตอบแกได้สั่งเอาไว้กับสมบัติของแกกับเพื่อนสมบัติของแกว่าถ้าแกตายเนี่ยสู้อย่าลืมให้อ่านกุนฮูให้กับแกเลยอ่านสุรตุลบากเราะห์ให้หมดด้วยสุรไม่ได้อ่านมาก็อ่านกุนฮูคุณฮูคุณอูนบินฟาลักคุณบินนาดแต่การอ่านสุรตุลบากเราะห์ให้กับแกทีนี้ถ้าว่าไม่ถึงพุทธบุญนะแกยิ่งสั่งไว้เฉยถ้าว่าบุญไม่ถึง